ากในบทที่ 15เราได้เห็นถึงความเศร้าโศกหรือโสจติของผู้ที่ทำผิดบาปในบทนี้พระพุทธองค์จะพาดดำดิ่งลึกลงไปอีกขั้นสู่สภาวะที่รุนแรงกว่าความเศร้าโศกนั่นคือสภาวะของการถูกแผดเผาในโลกของความจริงเวลาเราทำเรื่องที่ผิดศีลธรรมเอารัดเอาเปรียบหรือหักหลังผู้อื่นเพื่อผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหรือความสัมพันธ์เราอาจจะหนีรอดจากกฎหมายหรือสายตาของผู้คนได้แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราไม่มีวันหนีพ้นสิ่งนั้นคือเสียงกระซิบจากจิตสำนึกของเราเองสวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ The Verse Decoded ถอดรหัสธรรมบทวันนี้เราเดินทางมาถึงคาถาพระธรรมบทยะมะกะวักบทที่ 17นี่คือบทที่ชำแหละการทำงานของความรู้สึกผิดหรือ guilt ที่ทรงพลังที่สุดบทหนึ่งในประวัติศาสตร์พระพุทธองค์ทรงอธิบายกลไกที่จิตใจเปลี่ยนสภาพตัวเองให้กลายเป็นนรกหรือทุกขติเพื่อลงทันตัวมันเองโดยไม่ต้องรอให้ใครมาพิพากษาทำไมแค่ความคิดสั้นๆว่าฉันได้ทำเรื่องเลวร้ายลงไปถึงสามารถสร้างความเจ็บปวดทางกายภาพและทำลายระบบประสาทของเราได้มาร่วมกันถอดรหัสความหมายที่ซ่อนอยู่ในรากศัพท์ภาษาบาลีของบทนี้ไปพร้อมๆกันค่ะลึกซึ้งของรากศัพท์ดั้งเดิมกันก่อนนะคะอิทะตัปปติเปจะตัปปติปาปการีอุพยัฏฐตัปปติปาปังเมกตันติตัปปติพิโยตัปปติทุกขติงคโตซึ่งคำแปลก็คือผู้ทำบาปเป็นปกติย่อมเดือดร้อนใจในโลกนี้ละไปแล้วก็ย่อมเดือดร้อนใจเขาย่อมเดือดร้อนใจในโลกทั้งสองเขาคิดว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปกรรมไว้แล้วย่อมเดือดร้อนใจและเมื่อไปสู่ทุกขติเขาย่อมเดือดร้อนใจยิ่งขึ้นไปอีกเอาละค่ะเรามาเริ่มเจาะลึกกันที่บรรทัดแรกเลยดีกว่าคำว่าเดือดร้อนใจในภาษาไทยเนี่ยพอเราได้ยินเราอาจจะนึกถึงความรู้สึกแบบกระวนกระวายธรรมดาใช่ไหมคะใช่ครับเหมือนเวลาเราทำของหายหรือมีเรื่องหงุดหงิดกวนใจนิดหน่อยแต่ว่าในภาษาบาลีคำว่าตัปปติในบทนี้เนี่ยมันต่างจากคำว่าโสจติหรือความเศร้าโศกในบทที่15ยังไงคะคือมันเหมือนกับการที่เรานั่งร้องไห้เสียใจเทียบกับการเอามือไปจับเตาไฟที่กำลังร้อนจัดเลยหรือเปล่าคะโอ้โหเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากครับคืออย่างนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือการเลือกใช้คำในเชิงนิรุกติศาสตร์ของภาษาบาลีครับคำว่าตัปปติเนี่ยมันมาจากรากธาตุคำว่าตับซึ่งถ้าเราแปลตรงตัวตามบริบทดั้งเดิมเลยมันจะหมายถึงความร้อนจัดการถูกแผดเผาหรือการย่างให้เกรียมเลยนะครับย่างให้เกรียมเลยเหรอคะใช่ครับย่างสดเลยครับในคัมภีร์อินเดียโบราณยุคก่อนพุทธกาลเนี่ยคำนี้มักจะถูกนำมาใช้ในคำว่าตบะครับตบะที่นักบวชเขาบำเพ็ญกันใช่ไหมคะถูกต้องครับซึ่งบริบทนั้นมันเป็นความหมายเชิงบวกนะครับคือนักบวชเขาใช้ความเพียรพยายามอย่างยิ่งยวดเป็นเหมือนความร้อนเพื่อเอ่อเพื่อเผาผลาญกิเลสให้สิ้นไปครับฮะแต่ว่าในพระคาถาบทนี้พระพุทธองค์ทรงพลิกบริบทของความร้อนนั้นอย่างสิ้นเชิงเลยครับทรงชี้ให้เห็นว่านี่ไม่ใช่ความร้อนที่นำไปสู่อิสรภาพแล้วนะแต่มันคือไฟที่ผู้กระทำผิดจุดขึ้นมาเพื่อแผดเผาและย่างสดจิตวิญญาณของตัวเองจากภายในต่างหากครับโหเป็นการพลิกความหมายที่แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะจากไฟที่ตั้งใจจะใช้เผากิเลสกลายเป็นไฟที่เผาไหม้ตัวเองซะอย่างนั้นแล้วจุดกำเนิดของไฟกองนี้เนี่ยมันเริ่มต้นก่อตัวขึ้นมาได้ยังไงคะเพราะคนเราคงไม่ได้แบบอยู่ดีๆก็รู้สึกร้อนรุ่งขึ้นมาเองใช่ไหมคะไม่เลยครับไฟกองนี้มันก่อตัวขึ้นจากสิ่งที่เราเรียกกันว่าบทสนทนาในหัวครับบทสนทนาในหัวใช่ครับถ้าเราเจาะลงไปที่ประโยคหัวใจสำคัญของคาถานี้เลยนะคือคำว่าปาปังเมกตันติซึ่งแปลว่าฉันได้ทำบาปกรรมไว้แล้วไวยากรณ์บาลีตรงนี้มันมีความลึกซึ้งซ่อนอยู่ครับคืออนุภาคคำว่าติหรือที่มาจากคำว่าอิติเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเครื่องหมายอัญญประกาศหรือเครื่องหมายคำพูดครับเหมือนเป็น direct speech เลยใช่ไหมคะเป๊ะเลยครับมันคือการจำลองเสียงบ่นพึมพำในใจหรือเสียงกระซิบจากจิตสำนึกที่มันคอยหลอกหลอนผู้กระทำผิดครับพระพุทธองค์กำลังอธิบายว่านรกที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยไม่ใช่สถานที่ที่มีกระทะธงแดงหรือไฟบะไลกันที่รอเราอยู่ที่ไหนสักแห่งหรอกนะครับฮะแต่มันคือสารเตี้ยในจิตสำนึกของเราเองต่างหากที่หยิบเอาความทรงจำอันเลวร้ายนั้นมาเปิดซ้ำพิพากษาและลงโทษตัวเราเองครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างไม่มีวันจบสิ้นครับโหการต้องทนฟังเสียงในหัวที่คอยตอกย้ำว่าฉันทำพลาดไปแล้วฉันทำเรื่องเลวร้ายลงไปซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยมันคงเป็นความทรมานที่แสนสาหัสมากเลยนะคะทรมานที่สุดเลยครับ
แล้วทีนี้ในพระคาถายังมีการระบุถึงมิติของเวลาและพื้นที่เอาไว้อีกด้วยนะคะอย่างคำว่าอิทธะที่แปลว่าโลกนี้กับเปจะที่แปลว่าโลกหน้าตรงนี้กำลังบอกนัยยะอะไรกับพวกเราคะคือการวางโครงสร้างการเวลาในคาถาเนี่ยเป็นการทำลายความเชื่อเดิมๆของคนเลยครับเรามักจะถูกสอนให้คิดว่าโลกนี้กับโลกหน้ามันเป็นสองสถานที่ที่ถูกตัดขาดออกจากกันโดยสิ้นเชิงใช่ไหมครับใช่ค่ะเหมือนว่าตายแล้วค่อยไปรับกรรมอะไรทำนองนั้นนั่นแหละครับแต่การใช้คำว่าอุพยัตถะที่แปลว่าในโลกทั้งสองเป็นการเชื่อมโยงให้เห็นว่าตราบใดที่จิตยังมีความยึดมั่นถือมั่นพลังงานความร้อนรุ่มที่ถูกจุดขึ้นเป็นกองเพลิงในชาตินี้เนี่ยย่อมก่อตัวเป็นกระแสจิตที่สืบต่อข้ามข้อจำกัดของมิติทางกายภาพไปสู่โลกหน้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับแปลว่ามันไม่ใช่การถูกใครจับโยนลงนรกแต่เป็นจิตเราเองเนี่ยแหละที่แบกเอากองไฟนี้ติดตัวข้ามภพข้ามชาติไปถูกต้องที่สุดเลยครับเข้าใจเลยค่ะทีนี้เพื่อให้เห็นภาพกระบวนการของการถูกแผดเผาทั้งในมิติของโลกนี้และโลกหน้าอย่างเป็นรูปธรรมเราคงต้องไปดูที่มาหรือบริบทต้นกำเนิดของพระคาถานี้ ซึ่งก็คือกรณีศึกษาของพระเทวทัตใช่ไหมคะใช่ครับคาถาบทที่ 17 นี้ถูกตรัสขึ้นโดยมีมูลเหตุปรารภถึงพระเทวทัตครับซึ่งเรื่องราวของท่านเนี่ยไม่ใช่แค่นิทานสอนใจให้ทำดีแล้วเว้นชั่วทั่วไปนะครับอือหือแต่เป็นกรณีศึกษาทางจิตวิทยาพฤติกรรมที่สมบูรณ์แบบมากๆครับคือเราต้องปูพื้นฐานก่อนว่าพระเทวทัตไม่ใช่คนไร้ความสามารถหรือเป็นผู้ร้ายมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับจริงด้วยค่ะหลายคนอาจจะลืมไปว่าท่านเคยเก่งมากๆมาก่อนใช่ครับตรงกันข้ามเลยท่านเป็นผู้ที่ฝึกฝนเจริญสมาธิจนได้บรรลุสภาวะโลกิยฌานขั้นสูงสามารถแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆได้มากมายเลยนะครับแต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้กองไฟเริ่มก่อตัวเนี่ยคืออะไรคะความอิจฉาริษยาครับเมื่อท่านเห็นพระพุทธเจ้าและพระอัครสาวกได้รับความเคารพศรัทธาอย่างล้นหลามสภาวะความอิจฉาและความมักใหญ่ใฝ่สูงก็เริ่มเข้าครอบงำครับอ่าฮะจนนำไปสู่การพยายามลอบปลงพระชนแล้วพอทำไม่สำเร็จก็หันไปใช้แผนการที่สร้างความเสียหายรุนแรงที่สุดนั่นคือการทำสังฆเพศหรือการยุยงให้คณะสงฆ์แตกแยกกันครับทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะคือพระเทวทัตเนี่ยไม่ได้เดินไปบอกใครๆแบบตรงๆว่าตัวเองตั้งใจจะทำลายล้างคณะสงฆ์แต่ท่านกลับนำเสนอตัวเองเป็นผู้ที่เคร่งครัดทางศีลธรรมมากกว่าพระพุทธเจ้าเสียอีกการใช้ความดีมาบังหน้าแบบนี้มันกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองได้ยังไงคะโอ้โหนี่แหละครับคือความแยบยลของกิเลสที่ซ่อนตัวอยู่ใต้หน้ากากของคนดีกลยุทธ์ที่พระเทวทัตใช้คือกลยุทธ์ทางจิตวิทยามวลชนครับอือหือท่านรู้ดีว่าการจะดึงผู้คนให้แยกตัวออกจากพระพุทธเจ้าได้เนี่ยท่านต้องสร้างภาพลักษณ์ว่าท่านบริสุทธิ์และเคร่งครัดกว่า ท่านก็เลยไปทูลขอข้อปฏิบัติ 5 ประการครับข้อปฏิบัติที่เข้มงวดมากๆใช่ไหมคะใช่ครับอย่างเช่นบังคับให้ภิกษุต้องอยู่ป่าตลอดชีวิตห้ามรับนิมนต์หรือห้ามฉันเนื้อสัตว์โดยเด็ดขาดตลอดชีวิตซึ่งพระพุทธเจ้าทรงสอนแนวทางทางสายกลางย่อมไม่อนุญาตให้บังคับเป็นกฎตายตัวอยู่แล้วแต่ทรงอนุญาตให้เป็นความสมัครใจครับอ๋อพอพระพุทธเจ้าปฏิเสธปุ๊บพระเทวทัตก็เลยได้ช่องทางเลยถูกต้องครับพระเทวทัตก็นำจุดนี้ไปบิดเบือนและโจมตีพระพุทธองค์ว่าทรงหย่อนยานในข้อปฏิบัติจนสามารถชักชูงพระบวชใหม่ที่ยังไม่เข้าใจหลักธรรมอย่างลึกซึ้งถึง500รูปให้แยกตัวออกไปได้ครับแบบนี้ในทางจิตวิทยาเขาเรียกว่าอะไรนะคะเราเรียกว่าภาวะอัตตาทางจิตวิญญาณหรือ spiritual ego ครับมันคือการซ่อนความปรารถนาในอำนาจและความริษยาเอาไว้ภายใต้ความหลงตัวเองว่าตนเหนือกว่าทางศีลธรรมหูยล้ำลึกมากค่ะและนี่แหละครับคือฟืนก้อนใหญ่ที่ทำให้กระบวนการตับปฏิเริ่มแผดเผาจิตใจท่านอย่างช้าๆเพราะลึกๆในจิตสำนึกเนี่ยท่านรู้ดีที่สุดว่าเจตนาที่แท้จริงของท่านคืออะไรครับเป็นการใช้ความดีมาเป็นอาวุธทำร้ายคนอื่นซึ่งสุดท้ายความจริงก็ไล่ตามทันนะคะและเมื่อความจริงปรากฏผลลัพธ์หรือการถูกแผดเผาของพระเทวทัตแสดงออกมาในรูปแบบไหนคะผลลัพธ์ของท่านคือตัวอย่างที่อธิบายคาถานี้ได้สมบูรณ์ที่สุดเลยครับหลังจากที่พระสงฆ์500 รูปเข้าใจความจริงและเดินทางกลับมาหาพระพุทธเจ้าโครงสร้างอัตตาของพระเทวทัตก็พังทลายลงครับท่านล้มป่วยหนักอย่างทุกข์ทรมานเลยนะครับ
ป่วยทางกายเลยเหรอคะใช่ครับเป็นการป่วยที่เกิดจากความเครียดและความรู้สึกผิดที่กัดกินจากภายใน อาการป่วยนี้ยาวนานถึง 9 เดือนเลยนะครับ โห9 เดือนเลย นี่คือภาพสะท้อนของการถูกแผดเผาในโลกนี้ หรืออิทะตปฏิอย่างเป็นรูปธรรมครับ และในวาระสุดท้ายเมื่อความตายมาจ่ออยู่ตรงหน้า ท่านสำนึกผิดอย่างสุดซึ้ง และขอร้องให้สิทธิ์หามใส่แคร่เพื่อจะมาขอขมาพระพุทธเจ้าครับ อือหือ แต่ว่าเมื่อเดินทางมาถึงสระน้ำใกล้วัดเชตวัน ทันทีที่ท่านก้าวลงจากแคร่และเท้าสัมผัสพื้นดิน แผ่นดินก็ไม่อาจรองรับน้ำหนักแห่งกรรมของท่านได้ครับ ร่างของท่านค่อยๆ ถูกสูบจมลงสู่พื้นดินครับ การที่น้ำหนักของกรรมมันหนักหน่วง จนแผ่นดินรองรับไม่ได้นี่ เป็นภาพที่แบบสะเทือนอารมณ์มากเลยนะคะ สะเทือนอารมณ์จริงๆครับ ร่างของท่านจมลงไปเรื่อยๆ จนถึงระดับคอ และในวินาทีสุดท้ายที่กระดูกคางจรดพื้นดิน ท่านได้คลายทิฏฐิมานะทั้งหมด ยอมจำนนต่อความจริง และกล่าวคาถาขอถึงพระพุทธเจ้า เป็นสรณะสูงสุดครับ วินาทีสุดท้ายจริง ใช่ครับ ซึ่งแม้การตั้งจิตเป็นกุศลในวินาทีสุดท้ายนี้ จะเป็นปัจจัยส่งผลให้ท่านได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคตกาลันไกลโพ้นแต่ว่าผลของกรรมหนักในปัจจุบันมันก็มีแรงเหวี่ยงที่รุนแรงเกินกว่าจะต้านทานได้ครับ ดวงจิตของท่านดิ่งร่วงลงสู่อเวจีมหานรก ซึ่งเป็นมิติที่ลึกสุด มืดมิดที่สุด และถูกบีบคั้นมากที่สุด ๆ นี่คือสภาวะพิโยตัปปติทุกขติงคโตใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ คือการร่วงหล่นสู่มิติที่ตกต่ำและถูกแผ่เผายิ่งขึ้นไปอีกในโลกหน้านั่นเองครับ ทีนี้เรื่องการถูกแผ่นดินสูบอาจจะฟังดูเป็นตำนานปรัมปราหรือเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับคนยุคเรานะคะ แต่ถ้าเรามองกลับมาที่ร่างกายมนุษย์ในปัจจุบันคาถานี้กำลังอธิบายกลไกทางชีววิทยาอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าคะแบบว่าเวลาที่เราทำผิดร้ายแรง ร่างกายมันตอบสนองยังไงทำไมแค่ความรู้สึกผิด ถึงสามารถทำให้ร่างกายล้มป่วยหรือรู้สึกเหมือนโดนไฟเผาได้จริง เป็นมุมมองที่เชื่อมโยงได้น่าสนใจมากเลยครับ ถ้าเรานำอาการตับปฏิมาวิเคราะห์ผ่านเลนส์ของประสาทชีววิทยา เราจะพบว่าการถูกแผดเผาในโลกนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่อุปมาอุปไมยในเชิงวรรณกรรมนะครับ แต่มันคือกระบวนการทางสรีรวิทยาที่เกิดขึ้นจริงในร่างกายของเราเลยครับ ๆ ยังไงคะหมายถึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสมองเราคะ คือเมื่อมนุษย์ตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างที่ขัดแย้งกับแก่นของมโนธรรมสำนึกอย่างรุนแรง สมองของเราจะเกิดสภาวะที่เรียกว่า cognitive dissonance ครับ หรือความขัดแย้งทางความรู้ความเข้าใจอย่างรุนแรง อ๋อ อาการตีกันในหัว ใช่ครับ สภาวะนี้มันจะไปกระตุ้นการทำงานของสมองส่วนอะมิกดาลาซึ่งเป็นศูนย์กลางที่ควบคุมความกลัวและอารมณ์ดิบ ให้เข้าสู่โหมดเฝ้าระวังภัยขั้นสูงสุดครับ จากนั้นอะมิกดาลาจะส่งสัญญาณเตือนภัยฉุกเฉินไปยังแกนระบบประสาทที่เรียกว่า HPA axis เพื่อสั่งการให้ต่อมหมวกไตเร่งผลิตและหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมาครับ พวกคอร์ติซอลกับอะดรีนาลินใช่ไหมคะ เป๊ะเลยครับ ฮอร์โมนพวกนี้มันจะทะลักออกมาท่วมท้นในกระแสเลือดตลอดเวลาเลยครับ เมื่อร่างกายต้องตกอยู่ในสภาวะที่ถูกอาบด้วยฮอร์โมนแห่งความเครียดนี้แหละอย่างเรื้อรัง มันก็จะนำไปสู่ภาวะการอักเสบครับ การอักเสบระดับเซลล์เลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ ระดับเซลล์เลย อุณหภูมิในร่างกายจะเริ่มปั่นป่วน ระบบภูมิคุ้มกันและระบบเผาผลาญจะพังทลายทำให้เกิดอาการรุ่มร้อน กระสับกระส่ายกล้ามเนื้อตึงตัว และนอนไม่หลับครับ นี่แหละครับคือกลไกทางกายภาพที่อธิบายว่าทำไมเซลล์ในร่างกายเราถึงถูกแผดเผาจากเคมีในเลือด ที่เกิดจากความคิดของเราเองครับ อธิบายง่ายๆ คือระบบ Default Mode Network หรือ DMN ในสมองเราเนี่ย มันทำงานเหมือนเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่ตกร่องเลยนะคะ คือโครงข่ายประสาทมันล็อกเอาไว้ แล้วฉายภาพความผิดพลาดซ้ำๆ หรือที่เราเรียกว่า rumination loop ใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ แล้วทุกครั้งที่ฉายซ้ำร่างกายก็โดนอาบด้วยฮอร์โมนความเครียดจนเกิดภาวะอักเสบ นี่แหละคือไฟที่เผาไหม้เราทางกายภาพจริงๆ ไม่ต้องรอนรกหลังความตายเลย นรกมันทำงานอยู่ในกระแสเลือดเรานี่เอง เป็นการเปรียบเทียบที่อธิบายกลไกของมันได้แม่นยำมากครับ เครื่องเล่นแผ่นเสียงที่ตกร่องนั่นแหละครับ คือการอธิบายเสียงป้าปัง เมกะตันติ หรือเสียงพิพากษาในหัวที่ดังวนลูปไม่ยอมหยุดครับ นอกจากนี้นะครับในเวทวงจิตเวชศาสตร์ปัจจุบัน ยังมีการศึกษาแนวคิดเรื่องบาดแผลทางศีลธรรม หรือ moral injury ด้วยนะครับ อ๋อที่มักจะเจอกับทหารผ่านศึกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พบในกลุ่มทหารที่เพิ่งผ่านพ้นสงครามอันโหดร้าย หรือแม้แต่นักธุรกิจที่เคยเหยียบย่ำทำลายชีวิตผู้อื่นเพื่อผลประโยชน์ เมื่อการกระทำเหล่านั้นมันขัดแย้งกับความเป็นมนุษย์ขั้นพื้นฐาน โครงสร้างตัวตนของพวกเขาจะทนรับไม่ไหวและแตกสลายลงครับ อืมฮึ นำไปสู่สภาวะซึมเศร้าขั้นวิกฤตที่ยากจะรักษา ซึ่งหากเรานำแนวคิดนี้กลับไปเทียบกับคำว่าทุกขติ ในพระคาถารากศัพท์มาจากคำว่าทุที่แปลว่าความลำบาก รวมกับคำว่าคติที่แปลว่าทางไป ทุกขติจึงหมายถึงสภาวะจิตที่ถูกบีบคั้นอย่างรุนแรง ซึ่งมันอธิบายสภาวะทางจิตเวชของมนุษย์ที่จมอยู่ในความรู้สึกผิดได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ คำอธิบายเรื่องสมองและฮอร์โมนมันตอบโจทย์คำว่าอิทธะหรือสิ่งที่เราเผชิญในโลกนี้ได้ชัดเจนมากเลยนะคะ แต่คาถานี้พูดถึงคำว่าเปจะหรือมิติหลังความตายเอาไว้ด้วย ชีววิทยาจบลงตอนเราตาย และวิทยาศาสตร์หรือฟิสิกส์สมัยใหม่พอจะมีคำตอบไหมคะว่ากรรมหรือสภาวะรุ่มร้อนนี้มันส่งผ่านไปได้ยังไง เมื่อสมองและร่างกายทางกายภาพของเราหยุดทำงานไปแล้ว เป็นคำถามที่ท้าทายมากครับ แต่ถ้าเราขยับจากชีววิทยาพื้นฐาน ทะลุขอบเขตของสสาร ไปสู่ฟิสิกส์ควอนตัมและจักรวาลวิทยา เราจะพบคำอธิบายที่สอดคล้องกับพุทธศาสนาอย่างน่าทึ่งครับ ยังไงคะควอนตัมอธิบายเรื่องเวรกรรมได้ด้วยเหรอคะ ได้ครับ คือในทฤษฎีควอนตัมขั้นสูง จักรวาลนี้ไม่ได้ประกอบขึ้นจากสสารที่ทึบตันและแยกขาดจากกัน แต่พื้นฐานที่สุดของธรรมชาติ คือเครือข่ายของสนามพลังงาน หรือทฤษฎีความถี่ควอนตัมครับ ในมุมมองนี้ จิตหรือเจตนาของมนุษย์เนี่ยไม่ใช่แค่นามธรรมที่จับต้องไม่ได้ แต่มันคือศูนย์กลางกำเนิดคลื่นพลังงานครับ ฮะ เหมือนสถานีวิทยุเลยใช่ไหมคะ คล้ายๆแบบนั้นครับ เมื่อจิตของเราเต็มไปด้วยความโกรธ ความอิจฉาริษยา หรือความหวาดกลัวอย่างรุนแรง จิตจะสร้างและปลดปล่อยคลื่นความถี่ในระดับที่ต่ำมาก แต่กลับมีความหนาแน่นสูงครับ low frequency high density ใช่ครับ การทำบาปหรือการเบียดเบียนผู้อื่น จึงไม่ใช่แค่การกระทำที่จบลงไป แต่คือการผลิตคลื่นพลังงานที่หนักอึ้งและปั่นป่วนนี้ เข้าไปฝังตัวอยู่ในระบบนิเวศของจักรวาลอย่างต่อเนื่องครับ โอ้โห ถ้าเทียบในภาษาวิทยาศาสตร์แบบนี้ ทุกขติหรืออเวจีมหานรกเนี่ย ก็ไม่ใช่นรกที่มีกระทะทองแดง แต่เป็นเหมือนหลุมดำทางจิตวิญญาณใช่ไหมคะ โอ้โห หลุมดำทางจิตวิทยา เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ เหมือนแรงโน้มถ่วงทางกรรมที่หนักอึ้งดึงให้จิตวิญญาณยุบตัวลงไปในมิติที่บีบคั้น บิดเบี้ยว จนแม้แต่แสงสว่างก็ลอดผ่านไม่ได้ เหมือนดาวฤกษ์ที่ตายแล้วกลายเป็นหลุมดำเลยค่ะ ยอดเยี่ยมเลยครับ ผมขอยืนยันแนวคิดนี้เลย สิ่งนี้มันไปสอดคล้องกับกฎการสั่นพ้อง หรือ law of resonance ในวิชาฟิสิกส์ด้วยครับ กฎการสั่นพ้องทำนานยังไงคะ คือจิตที่คุ้นเคยกับการผลิตความถี่รูปแบบไหน ยอมสร้างสนามแม่เหล็กดึงดูดตัวเอง ให้ไปล้อมรวมกับมิติของพื้นที่และเวลาที่มีระดับความถี่เดียวกันครับ เมื่อร่างกายชีวภาพแตกดับลง จิตวิญญาณก็จะถูกดึงเข้าสู่สภาวะ ทุกขติ ตามแรงโน้มถ่วงทางกรรมที่มันเป็นคนเขียนโค้ดขึ้นมาเองครับ ฟังดูมีเหตุมีผลมากเลยค่ะ ซึ่งแนวคิดเรื่องจิตที่หนักอึ้งจนบีบคั้นตัวเองนี้เนี่ยยังไปสอดคล้องอย่างน่าประหลาดกับเนื้อหาในอัคคัญยสูตรของพุทธศาสนาด้วยนะครับ ที่อธิบายว่าสัตว์ในยุคต้นกำเนิดจักรวาลล้วนเป็นกายทิพย์มีแสงสว่างในตัวเอง แต่เมื่อเกิดความโลภและเริ่มบริโภคความหนาแน่นทางกายภาพเข้าไป รัศมีก็หดหาย ความถี่ของจิตก็ตกต่ำลง จนกลายเป็นสสารที่หนักอึ้งและสูญเสียแสงสว่างในตัวเองครับ พอได้เห็นภาพรวมที่ลึกล้ำทั้งหมดนี้ ทั้งมิติของภาษา ประวัติศาสตร์ ชีววิทยา จนทะลุไปถึงระดับควอนตัมเนี่ยคำถามสำคัญคือ แล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างไรกับความรู้ความเข้าใจนี้คะสำหรับพวกเราที่กำลังฟังอยู่ จะเอาแนวคิดนี้ไปประยุกต์ใช้ยังไง เพื่อไม่ให้จิตใจต้องตกนรกแบบในบทความคะ การนำไปปรับใช้คือหัวใจสำคัญที่สุดเลยครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องรื้อถอนภาพลวงตาของเวลาทิ้งไปก่อนครับ ภาพลวงตาของเวลา หมายความว่ายังไงคะ คนส่วนใหญ่มักหลงคิดว่า โลกหน้าคือมิติหลังความตายเท่านั้นใช่ไหมครับ แต่ในทางอภิธรรมกฎแห่งกรรมไม่ใช่เทพเจ้าบนฟ้าที่รอพิพากษาเรานะครับ แต่มันคือปฏิกิริยาอัตโนมัติ เหมือนเราเอามือไปจับถ่านไฟแดงๆถ่านไฟไม่สนใจหรอกครับว่าเราเป็นใคร มันแผดเผาทันที โลกหน้าจึงหมายถึงขณะจิตถัดไป หรือภวังคจิตในเสี้ยววินาทีนี้นี่เองครับ
อ๋อ คือนรกสวรรค์มันเกิดขึ้นทันทีในเสี้ยววินาทีถัดไปเลย ถูกต้องครับ ดังนั้นผมขอมอบ 3 หลักการในการนำไปใช้นะครับ ข้อแรกคือ the Tapper Taffety Filter หรือตัวกรองความรุ่มร้อนครับ ใช้กรองเวลาเราจะตัดสินใจทำอะไรใช่ไหมคะ ใช่ครับ ก่อนตัดสินใจทำอะไรหมิ่นเมย์ให้ถามตัวเองว่า ผลประโยชน์ที่เราจะได้มาเนี่ย มันคุ้มไหมกับความเร่าร้อนกระสับกระส่าย ที่ต้องจ่ายด้วยความสงบใจไปตลอดชีวิต โห คุ้มไหมที่จะเอาความสงบใจทั้งชีวิตไปแลก เป็นตัวกรองที่ดีมากค่ะ แล้วข้อ2ล่ะคะ ข้อ 2 คือ silence the inner judge ครับ หรือการระงับเสียงพิพากษาในใจ หากเราเคยทำพลาด การจมกับความรู้สึกผิด หรือป้าปาการีหรือผู้ทำบาปซ้ำๆเนี่ย มันคือการทำร้ายตัวเองนะครับ ไม่ใช่การล้างบาป ฮะ แล้วเราต้องแก้ยังไงคะ ต้องแก้ด้วยกระบวนการ restorative justice หรือความยุติธรรมเชิงสมานฉันท์ครับ คือนำพลังงานความรู้สึกผิดนั้นไปสร้างการชดเชย และทำสิ่งดีๆ เพื่อผู้อื่นอย่างเป็นรูปธรรมครับ เปลี่ยนแรงผลักดันลบให้กลายเป็นบวกครับ เป็นการเปลี่ยนผ่านพลังงานที่ดีมากค่ะ แล้วข้อสุดท้ายล่ะคะ ข้อ 3 คือ mindfulness หรือการมีสติครับ ถ้าความรู้สึกผิดคือไฟ สติก็คือระบบหล่อเย็นของสมองครับ ระบบหล่อเย็น นึกภาพตามได้เลยค่ะ การฝึกวิปัสสนากรรมฐาน คือเทคโนโลยีทางจิตที่จะเข้าไปแทรกแซงวงจร DMN ที่วนลูปในสมอง และในระดับควอนตัม มันคือการเปลี่ยนความถี่ของจิตจากสภาวะป้าปาการีหรือผู้ทำบาป ให้กลายเป็นปุญญการีหรือผู้ทำบุญ เพื่อยกระดับความถี่จิตสู่มิติที่สูงกว่าครับ ว้าว สรุปได้เห็นภาพมากเลยค่ะ แท้จริงแล้วสวรรค์หรือนรก ไม่ใช่สถานที่ที่ใครสร้างไว้รอลงทันเราเลยนะคะ แต่มันคือสถาปัตยกรรมทางควอนตัมและระบบชีววิทยา ที่ตัวเราเองนี่แหละ เป็นผู้เขียนโค้ดหรือซอร์สโค้ดขึ้นมา ผ่านทุกๆเจตนาและการกระทำของเราเอง ใช่ครับ และถ้าจะทิ้งท้ายให้คิดต่อนะครับ หากจิตของเราคือศูนย์กลางการกำเนิดเคลื่อนความถี่ที่ส่งผลข้ามภพข้ามชาติได้จริง ๆ คำถามที่น่าสนใจก็คือ ในเสี้ยววินาทีนี้ คลื่นความถี่แบบไหนกันแน่ ที่พวกเรากำลังกระจายสัญญาณออกไปสู่จักรวาลครับ โห เป็นประโยคทิ้งท้ายที่ทรงพลังมากๆค่ะ ลองกลับไปสำรวจคลื่นความถี่ของตัวเองกันดูนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้เข้าถึงผู้อื่นด้วยนะคะ วันนี้พวกเราต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่มาร่วมดำดิ่งลงไปค้นหาสัจธรรมด้วยกัน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังครับ สวัสดีครับ